ยี่กับสายฝนชีช้างวีคลี่ซินเจียยู่อีซินนี้หัวใช้ค่ะแล้วก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้างวีคลี่ในสัปดาห์แห่งเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนอกจากจะใส่ชุดแดงเป็นอมวยแบบนี้แล้วก็ต้องขอขยี้เหล่าซุปตาค่ะว่าปีนี้ปีมังกรใช่ไหมคะถ้ามังกรไม่พ่นไฟเขาอยากให้มังกรพ่นอะไรไปขยี้กันค่ะมังกรถ้าไม่พ่นไฟขอพ่นน้ำแข็งค่ะเพราะว่าอากาศร้อนมากอยากแบ่งปันความเย็นให้กับทุกๆคนนะคะจะได้แบบว่ามีความสุขอารมณ์ดีในการทำทุกๆอย่างมีแรงไปทำนั่นทำนี่ค่ะเพราะว่าร้อนมากพ่นความรักแล้วกันค่ะก็อยากจะมอบความรักให้ทุกคนค่ะก็เลยเป็นพ่นความรักขอให้เป็นปีที่ดีค่ะแล้วก็มีแต่ความรักค่ะพ่นเงินพ่นความปังค่ะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคิดอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะได้เงินเยอะๆมีงานเข้ามาเยอะๆค่ะมีความปังเข้ามาเยอะๆค่ะพ่นควันไงดีๆโอเคโอเคพ่นน้ำไงเพราะว่ามังกรไม่ได้มีแค่พ่นไฟอย่างเดียวมีพ่นน้ำเหมือนกันบ้างให้แบบเปียกชุ่มฉ่ำพ่นเงินครับผมมาพ่นมาทางนี้ผมรู้สึกว่าอยากให้ปีนี้นะครับเป็นปีที่ดีของทุกคนเลยนะครับก็เป็นการเริ่มต้นปีด้วยผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นปีที่ดีแล้วก็ทำตามความฝันของตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เงินเนี่ยก็เป็นปัจจัยหลักอยู่เหมือนกันที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเป็นอิสระในการที่เราอยากไปไหนไปอยากไปเที่ยวครอบครัวไปอย่างเงี้ยครับผมก็อยากให้ได้ในส่วนนั้นได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยครับถ้ามังกรไม่พ่นไฟก็ขอเป็นพ่นเงินพ่นทองละกันเพราะว่าเป็นการเริ่มปีที่ดีนะครับเป็นปีมังกรด้วยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีเงินมีทองนะครับผมว่าทุกคนน่าจะต้องการตอนนี้นะครับก็ขอให้เป็นปีที่ดีเป็นปีมังกรทองนะครับขอให้ทุกคนค้าขายร่ำรวยมีหน้าที่การงานที่ดีฐานะร่ำรวยทุกคนครับพ่นเงินนะครับขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีทั้งโชคลาภเงินทองแล้วก็สุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีปีใหม่ครับไม่พ่นไฟแต่พ่นเสียงร้องให้ทุกคนได้ฟังเพลงกันค่ะก็แน่นอนว่าต้องเป็นเสียงร้องของเพลงประกอบละครเรื่องเรือนธาตุเธอหรือพระจันทร์ที่ไกลกว่ากันนี่ผู้ชื่อเต็มเลยอ้าวไหนๆพูดขนาดนี้มันต้องเกินสองท่อนแล้วไหมอุ้ยแต่เช้าเลยได้แต่ลงเลยนะหันเธอระหว่างเธอและฉันไม่รู้ว่าเธอหรือพระจันทร์ที่ไกลมากกว่ากันใจฉันเพ้อก็ที่เลือกพ่นเสียงเพลงเพราะว่าเราด้วยความที่เป็นนักร้องด้วยก็เลยคิดว่าอ่ะพ่นเสียงร้องของเราแล้วกันให้แบบ for I ได้ให้แฟนคลับได้ลองฟังกันค่ะโอ้โหพ่นกันมาหลากหลายเลยนะคะบางอย่างก็คิดได้ยังไงแต่ว่าถ้าเป็นพ่นเงินพ่นทองพ่นความรักพ่นอะไรดีๆพ่นมาทางนี้ค่ะสายฝนรับไว้หมดเรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้างวีคลี่